สวัสดีวอล์กไทยแลนด์นะครับ พี่เจครับ นิวครับ และนี่คือ What in my bag นิวกับพี่เจครับ คุณก่อนเลย โอเค นี่คือกระเป๋าที่ใช้ประจำนะครับผม ของคุณเป็นอะไรครับ ของผมเป็นกระเป๋าเป้ครับใช้ประจ ของผม ำในการออกกอง ของผมก็สะพายข้างทั้งออกกองแล้วก็ชีวิตประจำวัน อืม สิ่งแรกที่ผมจะเช็คทุกวันก่อนออกจากบ้านก็คือ มันอาจจะแปลกนิดนึงแต่ว่ามันคือผ้าเช็ดแว่นครับไม่รู้พี่เคยเห็นป่ะเวลาผมโยกฟิล์มผมชอบแบบเช็ดหน้าจออะไรเงี้ย ไม่ค่อยเห็นนะ เฮ้ย หยอกเห็น คือผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้กระจกตอนเล่นนะครับมีรอยนิ้วมือเลย พอเล่นเสร็จปุ๊บไปประมาณแบบ10 วิผมก็ได้เช็ดเรื่อยๆเช็ดเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ของผมชิ้นแรกเป็นอันนี้ครับ กระเป๋าตังค์ครับเป็นใส่บัตรครับ ไม่มีตังค์ครับ แต่กอยัดเลยนะ กระเป๋ากอยาแต่ว่าไม่มีตังค์ ที่ช่วงนี้พกประจำก็จะเป็นสร้อยคอครับอันนี้มีสตอรี่ก็คือคุณแม่ซื้อให้ครับผมวันที่เทเลอร์ปล่อยคือช่วงนี้ก็จะพกติดตัวประจำเลยครับใส่ในชีวิตประจำวันทั่วไป ชิ้นต่อไป คือมันอยู่ในกระเป๋าผมมานานแล้วครับ ผมซื้อมา2 อาทิตย์แล้วเป็นหนังสือนะครับ แต่ว่า เนียนกริบ ไม่มีแม้แต่รอยแกะนะฮะ ชิ้นต่อไปที่ขาดไม่ได้เลย นอกจากผ้าเช็ดแว่นก็คือลิปมัน นึกว่าจะไม่มีซะแล้วอันนี้ ลิปมัน ก็ผมเป็นคนที่ปากแห้งง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแบบต้องทาทุกประมาณ10 นาทีครับไม่งั้นปากมันจะแตก ของผมครับชิ้นต่อไปยาดม คือสิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยเรามากๆในวันที่เราแบบทำงานหนักๆหรือเครียดอะไรเงี้ยการเปิดแล้วแบบว่าเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย ใช่ไหม ของผมก็เป็นแว่นตากรองแสงครับ เอ้ยคุณใส่แว่นแล้วหล่อนะเนี่ย ผมรู้ฉลาดเลยไปกันต่อดีกว่า ของผมครับต่อไปกล้องนะฮะเป็น Ricoh ที่ใช้ประจำนะครับ1 แชะแม่จบมันเป็นกล้องแบบ snap ครับทุกคนมันเป็นแบบว่าเป็นกล้อง street snap แล้วก็อย่าไปเล็งมากแล้วใช้ฟิลถ่ายเป็นแบบว่าแนวสตรีทครับอย่าไปคิดเยอะ ของผมชิ้นสุดท้ายครับ NAS กันฝุ่น ช่วงนี้ PM เยอะ แต่ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากแล้วก็เป็นคนแพ้ง่ายนะครับ เวลาเจอฝุ่นอย่างนี้ก็น้ำมูกจะไหลอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม แป๊บนึงนะขอหาเงินจริงๆ ผมเหลืออีก 2 อันครับเอาขึ้นมา 2 อันเลยก็คือหูฟังแล้วก็ยาอมครับ เอาไว้อมนะครับ เวลาเราแบบเจ็บคออะไรเงี้ยก็ช่วยได้ดี แล้วก็หูฟังครับ จริงๆก็หูฟังเนี่ยก็ติดไว้ตลอดแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าขับรถ บลูทูธเนาะ บลูทูธในรถเอาอะไรเงี้ยส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบโอเคอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยก็จะได้ใช้บ่อย ก็จบแล้วนะครับสำหรับ What's in my bag ของนิวกับพี่เจนะครับ ชื่อโฟร์จริงดิต่อไปเรียกโฟร์การมีได้ปะงานเรียกอะไรก็เรียก มันไม่หันนะเรียกอะไรหันเลยโฟอีผันมาเจลบอยอ่านปะโอเคเจลบอย นิวนะครับรับบทเป็นโฟร์มดครับคาแรคเตอร์โฟร์มดเนี่ยก็จะเป็นเด็กมัธยมปลายปกติที่พอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเราเห็นเพื่อนๆมีแฟนคนนู้นคนนี้มีแฟนเนี่ยก็เริ่มอยากจะมีสถานะกับใครสักคนอยากมีความรักอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในช่วงวัยที่อยากเรียนรู้เป็นเลิฟเวอร์มากๆอะไรอย่างเงี้ยอยากมีความรักมากๆแล้วก็เหมือนได้เจอเชียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มากักเราอะไรประมาณนั้นชวนไปทำเล็บแล้วก็อ้อยแล้วก็กักเราอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวโฟร์มดก็รู้นะว่าแบบว่าความรักมันแบบว่าไม่ใช่การแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องอะไรเราจะแพ้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต้องนิดนึง ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างจากตัวผมประมาณหนึ่งหมายถึงว่าพี่ๆทีมเขียนบทเนี่ยเขาก็เหมือนเขียนสิ่งนี้มาจากพวกเรา ก็จะมีสิ่งที่เป็นแบบเป็นเสน่ห์ของพวกเราที่ถูกหยิบยกมาใช้ในหนังเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ครับ ของผมพี่เจครับรับบทเป็นบ้าบิ่นครับผมเป็นเพื่อนโฟร์มอดครับก็ยังพูดอะไรบ้างไม่ได้แต่ว่าเป็นการสปอยในเรื่อง แต่ว่าอยากให้ดูติดตามแล้วก็คาแรคเตอร์บ้าบิ่นเนี่ยเอาเป็นนิยามสั้นๆว่าทุกคนจะรักตัวละครตัวนี้ครับพูดมากไม่ได้เดี๋ยวภูมิกับด่า แล้วเหมือนพีเจไหม เหมือนเลยเพราะว่ามาจากผม 100% เลยครับตอนสัมภาษณ์ ผมว่ามันคือความท้าทายในฐานะนักแสดงที่ได้เล่นอะไรเงี้ย ในฐานะนักแสดงอ่ะมันเป็นความท้าทาย แต่ถ้าในมุมคนเดียวมันจะเป็นความขมขื่นมากกว่า เขาเรียกว่าเป็นความสนุกของคนดูที่จะได้รับคือการความสัมพันธ์ที่พันกันยิ่งกว่าเสาไฟฟ้าเมืองไทย4 คนจะมีแบบว่า
คนนี้คิดยังไงคนนี้คิดยังไงมันมาบรรจบกันยังไง อยากให้ทุกคนทำใจก่อนไปดูนิดนึง เฮ้ยนี่หนังซีรีส์วัยรุ่นนะ ไม่ใช่หนังผีพี่เจ ในเรื่องมันค่อนข้างหนักแต่ว่าผมว่าทุกคนน่าจะชอบนะ อืม ถึงว่าดูแล้วก็อยากจะรู้ว่าตอนต่อไปเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมว่าเป็นอย่างนั้นครับ อืม การมาได้รับบทบ้าบินเนี่ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าอยากจะได้บทบาทนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่แคสประมาณ 2 ปีเนาะเป็นสิ่งที่เป็นการไปแคสที่ทำให้กลับมาตื่นเต้นได้อีกครั้งนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนก็เคยมีแคสซีรีส์แคสหนังแคสโฆษณาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ตื่นเต้นแล้วเราแคสมาค่อนข้างเยอะแล้วเลยจนมีโปรเจกต์เรื่องเจลบอยนะครับของพี่บอสพอติดต่อมาปุ๊บผมเลยกลับมาตื่นเต้นอีกครั้งไปรอที่ถ่ายก่อนแคสประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแบบนู่นนี่นั่นแบบตื่นเต้นตอนแคสก็ยังตื่นเต้นเลยตอนเจอพี่นิวครั้งแรกเลย แล้วตอนที่แบบเขาบอกว่าโอเคพีเจได้รับบทบาทนี้แล้วเรารู้สึกยังไง กรีด แล้วกรีดจริงๆนะ กรีดแบบกรีดจริงๆอะ ขอบคุณมากๆครับที่ให้โอกาส คือแวบแรกอ่ะก็เหมือนพี่เจเลยคืออยากได้มาก รู้สึกว่าโหพี่บอสแล้วก็รู้จักพี่บอสมาแบบนานมากตั้งแต่แปดหลักสองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าพี่บอสผมอยู่นี้นะพี่บอสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกผมแคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้ว่าได้ก็เหมือนพี่เจเลยว่ากรีดแต่ว่าณตอนนั้นจนตอนแคสจนถึงได้วันอ่านบทเนี่ยมันก็นานเนอะหมายถึงว่าไม่มีช่วงระยะเวลาอะไรเงี้ยมันก็มีความผสมทั้งความดีใจมากๆ แล้วก็ความกดดันมาในตัว แต่ว่าพอเหมือนได้เจอทุกคนได้อ่านบทอะไรเงี้ยมันก็เริ่มคลายครับก็ดีก็ขอบคุณพี่บอลนะครับที่ไว้ใจขอบคุณครับ ผมว่าผมเจอซีรีส์เรื่องอื่นหรือว่าผมไปทำงานที่ไหนผมว่าผมทำงานได้หมดแล้วอะเพราะว่าแค่ซีนแบบหันหลังยังต้องรู้สึก ก็ต้องรู้สึกคำนี้เลยนะ คำนี้ต้องรู้สึก ในคำ แบ นั้ บ นเลย ก็จะยังไม่รู้สึกอะมันมีเติมอะไรได้อีกไหมอะไรเงี้ยพี่บอสก็จะคอยแบบบอกว่านี่ลองทำนู่นทำนี่สิลองแบบเป็นอย่างนี้ไหมเสนอช้อยแล้วก็บีฟพวกเราให้เข้าใจของอินเนอร์ตัวละครนะซีนนั้นจริงๆเลยครับแบบตอนที่เราทำการบ้านไปหาออบเจกตีฟของซีนอะไรเงี้ยเราว่าเราทำการบ้านไปเยอะแล้วแต่พอไปหน้าเซตจริงๆเนี่ยพอลองเล่นแล้วพี่บอสรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่พี่บอสก็จะมาบีฟใหม่แล้วก็บีฟสิ่งที่เราทำการบ้านมาให้มันลึกกว่าเดิมให้เราเห็นมิติมากขึ้นครับเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็หนักมากช่วงถ่ายครับแต่ว่าพอผ่านมาได้ก็มันปลดล็อกเหมือนกัน คือพี่บอสเนี่ยเขาก็จะมาบีบเหมือนที่พีเจเล่าแต่ว่าเขาจะปล่อยให้เราเล่นเองก่อนนะตอนแรกว่าอ่ะไหนดูซิวันนี้มีอะไรมาให้เขาบ้าง แล้วก็เขาก็จะตบซ้ายไม่ได้ขวาไม่ได้ตบจนมันเป็นดิเรกชันแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมรู้สึกว่าพี่บอสเขายึดถือมากๆเลยมันคือความเป็นเรา react แบบนิว react แบบ PJ เขาต้องการสิ่งนั้นมากๆผมเลยรู้สึกว่าอ๋อนี่มันคือความมีเสน่ห์ของเรื่องนี้ที่มันทำให้มันเป็นธรรมชาติที่ผมรู้สึกแล้วก็ไม่ใช่แค่พี่บอสนะในความประทับใจของผมมันคือทั้งทีมของลูกกี้ทุกคนน่ะคือผมแค่รู้สึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่แบบทุกคนอินกับมันนะทุกคนทำเล็บทุกคนอยู่สยามทุกคนเดินมีความสุขอยู่สยามอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพี่ตั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบทำเล็บหมดเลยเพราะว่าอินมากๆกับสิ่งนี้ผมก็รู้สึกว่าโหมันเป็นภาพที่ผมแบบเห็นแล้วมันประทับใจอะเวลาคนเขาทำแบบตั้งใจกับอินกับงานอย่างเงี้ย ดีเทลต่างๆในซีรีส์เรื่องเจลบอยเนี่ยมีดีเทลละเอียดเยอะมากผมว่าถ้าใครได้ดูเนี่ยจะมีการพูดหรือว่าการคิดตามแน่นอนว่าดีเทลเหล่านี้มันใส่มาทำไมอะไรเงี้ยครับก็อยากให้รอชมครับ อะไร ตอนนี้ชมมา จองเลยคุณเอาอะไร หัวก็ได้นะ เดี๋ยวผมออกคอน1 2โอเคถือว่าพี่เจอะผมว่าการทำงานกับพี่เจผมว่าทำงานง่ายพี่เจเป็นคนทำงานง่ายมากหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าถ้ามีแปะโค้ดบนหัวว่าแทน1 คำของพี่เจได้อะคืออะไรมันคือคำว่าสบายๆครับพี่คือได้ทุกอย่างอะไรก็ได้เป็นแบบครับกายเป็นแบบครับได้ครับทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจพีเจมากๆเวลาแบบตอนเล่นคือพี่เจเป็นคนเล่นแบบสบายมากหมายถึงว่าซีนที่มันสบายอ่ะมันสบายมากๆนี่คือเสน่ห์ของพีเจเลยที่ผมแบบเข้าคู่เล่นกับพีเจแล้วนี่คือจุดเด่นแบบเก่งมากนี่พูดดีแล้วนะ คือผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าหาหรือว่าทำตัวยังไงนะครับว่าดูไม่น่าจะเข้ากันได้เลยอะไรเงี้ยแต่พอเราได้ใช้เวลาด้วยกันเวิร์กช็อปหรือว่า
การได้ไปแฮงเอาท์ในตอนเวลาไม่ได้ทำงานเลย อืม ก็ได้เห็นตัวตนของแต่ละคนมากขึ้นเลยครับก็รู้สึกว่าเป็นพี่ชายที่สนิทมากตอนเนี้ยสนิทมากแล้วก็ถ้ามีอะไรเราก็พูดได้แบบไม่ต้องคิดเลยเราแบบ เราสามารถด่าเขาหรือว่าเรียกว่ามึงพี่สลับกันเลยหรือว่าคำหยาบอะไรเงี้ยมันแบบมันชิลมากเลย แล้วก็ระหว่างทำงานพี่นิวก็เป็นคนที่ตั้งใจมาก แล้วก็ผมชอบ acting ของพี่นิวมากคือพี่นิวเป็นคนเล่นคมอะบางวันพี่นิวก็จะมีความเครียดมาก เพราะว่าพี่นิวเป็นคนตั้งใจทำงานมาก ก็จะมีความเครียดแบบเกือบทุกวันนะเนาะ ก็ช่วงแรกก็เครียดกับทุกวันครับช่วงแรกๆนี่คือแบบ แบบเครียดเกือบทุกวันแต่ว่าพอต้อง3 2 1 action อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสามารถปล่อยสิ่งเหล่านั้นได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าผมเองยังตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ ถ้าจะแบบเครียดๆมากๆแล้วแบบพอเล่นในซีนแล้วปล่อยแล้วออกมาดีแบบเล่นคมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่พี่นิวเป็นคนมีของอยู่แล้วผมมั่นใจว่าอนาคตแบบถ้ามีหนังหรือว่ามีการทำงานอะไรพี่นิวพัฒนาไปไกลมากแน่นอน มันเป็นซีรีส์แห่งปี ผมมั่นใจว่าดีเทลหรือว่าการที่ซีรีส์เรื่องนี้จะปล่อยผลงานออกไปอะผมว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆ เพราะว่ามันเป็นรสชาติใหม่ๆของซีรีส์ไทยที่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่ายังไม่เคยมีใครทำเลยเป็นแบบกลิ่นใหม่รสชาติใหม่ เป็นปรับเข้ากับยุคสมัยนี้มากขึ้นครับ เจลบอยมันไม่ใช่แค่แบบซีรีส์แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของยุคสมัยมันเป็นการเรื่องของการบันทึกยุคสมัย การบันทึกความสัมพันธ์ การสำรวจความสัมพันธ์ของเด็กผู้ชาย4คนอะไรเงี้ยมันคือเรื่องของกลุ่มคนมันคือเรื่องของแบบ culture แล้วอะเพราะว่าในตอนแรกๆที่เจลบอยเราอ่านบทแล้วเนาะแล้วก็เหมือนแคสกันแล้วก็รู้สึกว่าเราก็จะมีกันอยู่แค่4 5 6 7 8คนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนี้ที่รู้สึกว่าเหมือนพี่ๆทีมหลังบ้านเริ่มใหญ่ขึ้น ทุกคนเริ่มเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อมันมีสิ่งนี้ด้วยมันเริ่มกลายเป็นแบบ culture แล้วมันเริ่มกลายเป็นแบบกลุ่มคนนะที่เรารู้สึกอะเพราะว่าแบบพอเหมือนเวลาไปกองแล้วทุกคนทำเล็บทุกคนอินกับมันอะมันดันกลายเป็นแบบอุ๊ยวันนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบมันกลายเป็น culture สิ่งนั้นไปแล้ว ครับผมก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องเจลบอยสถานะกักใจนะครับผมออนตอนแรกวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ทางช่องวันครับผมดูสดพร้อมกันทุกวันเสาร์เวลา 20:30 นครับและก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ครับผมเวลา 3:45 เป็นต้นไปครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกเรานะครับทั้ง 4 คนนะครับ มีนิวนะครับ PJ พี่ปายแล้วก็เลออนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจทำสิ่งนี้มากๆนะ อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับผม หวังว่าทุกคนจะทำเล็บตามนะครับ